สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Around with CP นะครับวันนี้เรามาอยู่ในการจัดเทียร์ลิสต์ของเกม Tokyo Ghoul Awakening นะครับผมเนาะก็บอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาไปก็แนะนำว่าเป็นแค่ช่วยในการตัดสินใจนะครับก็จากที่ลองเล่นมาทุกทีมแล้วเนาะคือผมเนี่ยก็เล่นมาทุกแท็กแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะจัดได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะจริงๆแล้วก็ส่วนตัวเนาะเป็นคนที่ไม่อยากจัดเทียร์ลิสต์นะครับเพราะผมมองว่าบางทีถ้าเราจัดแล้วก็มีคนเอาไปใช้อ้างอิงแล้วก็พอไม่ได้เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของปัญหาหลังบ้านเนาะนะครับมันก็จะแบบว่าพี่ทำไมอย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้นะครับผมแต่ว่าเอาเป็นว่าในนี้เราจะเป็นการจัด1 ต่อ 1นะครับเราจะดูแค่ตัวความสามารถของตัวละครนะครับแล้วก็ตัวละครที่เราจัดในลิสต์นี้นะครับอาจจะตัวสุดท้ายเลยก็คือตัวของเอโตะแดงนะครับเพราะฉะนั้นเทียร์ลิสต์นี้จะเป็นเทียร์ลิสต์แรกและเทียร์ลิสต์สุดท้ายก่อนที่ภาคโตเกียวกูลรีซีซั่นนะครับก็คือซีซั่น3กับซีซั่น4จะเข้านะครับผมเพราะฉะนั้นเอโตะแดงจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับผมเนาะไปอย่าเสียเวลาเราไปกันเลยนะครับผมทุกตัวที่เราตัวไหนมีเซลล์ประจำตัวเราจะถือว่าตัวละครนั้นเราใส่เซลล์ครบแล้วเนาะเราจะวัดกันที่แบบมีเซลล์เลยนะครับผมเราจะไม่ได้พูดแยกเคสเนาะตัวแรกนะครับฮิเดะนะครับไม่ต้องพูดมากความเพลงครับนิดเนิร์ฟครับนิดเนิร์ฟคือตัวละครที่ตัวมันเก่งเวอร์มากนะครับถ้าเป็นไม่ได้ถ้ามีสมมติเนาะมันเป็นการเซลเล่นเนิร์ฟหน่อยนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะก็คือตัวมันเนี่ยให้อยู่เทียร์นิดเนิร์ฟเลยนะครับผมส่วนเทียร์เมตานี่ก็คือเป็นเทียร์ที่คนนิยมเล่นในปัจจุบันเก่งในปัจจุบันนะครับผมแต่แค่ว่าไม่ได้เก่งจนโอเวอร์จนถึงกับต้องร้องว่าเนิร์ฟมันหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะส่วน usable เนี่ยผมจะเหมารวมนะครับก็คือเป็นตัวที่พอใช้ได้ใน PVP และเป็นตัวที่ยังเอาไว้เล่นคอนเทนต์ใน PVE อยู่นะครับในการตีบอสหรืออะไรอย่างนี้เนาะนะครับส่วนตัวเอทเนี่ยก็คือจะเป็นตัวจับมือทั้งหลายนะครับผมส่วนบายก็ตามชื่อก็คือลาก่อนเนาะใช้ไม่ได้แล้วนะครับโอเคมาต่อเนาะตัวต่อไปก็คืออุตาแสงนะครับอุตาแสงส่วนตัวนี่ก็คือนิดเนิร์ฟนะครับตัวมันทำมาดีมากๆนะครับเนาะใช้คำว่าทำมาดีมากๆแต่กว่ามันจะเล่นได้เนี่ยก็คือต้องรอตัวครบแต่พอมันตัวครบแล้วเนี่ยทีมมันเก่งมากนะครับคือถ้าคุณเจออันเทที่ไม่ได้อัดมาฟูลแบบเต็มพิกัดเลยไม่มีองค์กรก็ยังสู้ได้อยู่นะครับผมก็คือเอาง่ายๆอันเทถ้าอันเทอยู่ที่1ในตอนนี้เนาะไม่มีองค์กรก็คือที่2นะครับแข่งกับ RO ได้เลยครับผมในตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวมันเนี่ยผมให้อยู่ตรงนี้เนาะให้อยู่หน้าฮิเดะด้วยนะครับผมฮิเดะเนี่ยมันเป็นซัพพอร์ตเนาะแต่อุตะมันทำดาเมจได้ก็ให้เครดิตมากกว่านิดหน่อยนะครับผมไม่เหลื่อมกันมากนะครับชูแดงครับบายครับหัวแดงนี่คือจริงๆมันก็ยูเดเบิลได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตัวละครเซิร์ฟหลังๆตู้เขารัดมาตามให้แล้วเนาะคือมีแค่ไม่กี่ตู้ที่แบบว่าเป็นตู้เริ่มต้นของแต่ละเซิร์ฟหลังจากนั้นก็คือตัวจะเริ่มเยอะแล้วเลยไม่ค่อยจำเป็นแล้วนะครับผมก็บายแฟด2 สีครับบายนะครับผมลิเซครับบายครับผมไม่ได้เล่นแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเทียร์ต้นเกมนี่คืออยู่เมตานะครับผมถ้าเป็นเทียร์ต้นเกมอยู่นี่ไปนะครับชูนะครับชูหน้ากาก MM เนาะก็ตัวจับมือนะครับตัวของจูโซจับมือนะฮะตัวของซาจินะครับเล่นไม่ได้แล้วนะครับผมบอกเลยว่าเล่นไม่ได้นะครับการหลุมดำก็ไม่มีดาเมจก็ไม่พอนะครับแพสซีฟก็กระจอกมากนะครับเซลล์ประจำตัวก็ไม่มีก็บายครับตามนั้นต่อมาเป็นตัวของเส้นสีแดงนะครับเส้นสีแดงนี่คือให้ usable นะครับผมusable เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนาะเราจะจัดอันดับให้แบบ specific นะครับเฉพาะ2อันนี้นะครับผมถ้าเป็นไปได้เนาะนะครับถ้าไหนแบบเห็นได้เหลื่อมได้ชัดว่าตัวนี้มันเก่งกว่านี้จริงก็จะให้อยู่เหนือกว่านะครับถ้าว่าเหลื่อมกันก็อาจจะให้อยู่ติดกันเนาะบวกลบนะครับอูตะตัวนี้ก็เป็น usable นะครับเราใส่ไปตัวของลิเซนะครับวาเลนไทน์ครับแท้งประจำทีมไม่มีองค์กรนะครับผมก็เมตานะครับอุตะเขียวนะครับยังใช้งานได้อยู่นะครับอุตะแดงนะครับแน่นอนครับเมตาครับตัวของนกฮูกเนี่ยมันเป็นเมตาอยู่นะครับคือเราสามารถใช้นกฮูกแทนอุตะได้นะครับกรณีที่ไม่มีอุตะเนาะแต่ว่าความสามารถก็คือนั่นแหละครับอยู่คนละระดับนะครับประมาณนี้แต่ว่าก็อยู่หลังไม่มีองค์กรตัวอื่นนะครับเส้นสีฟ้าก็คือใช้งานได้นะครับลิเซคิดมัดเนี่ย
อยู่เมตาเนาะแล้วก็ส่วนตัวให้อยู่เก่งกว่า2ตัวนี้ด้วยคือเมคานิกของตัวริเซคิสมันเนี่ยการอัพแรงการ์ดของเพื่อนเนี่ยมันอัพง่ายมากนะครับมันทำให้อูตะหรือตัวเมตาที่จะมาในอนาคตที่เป็นตัวดาเมจเนี่ยมันอัพขั้น3ได้ง่ายมากเพราะฉะนั้นดาเมจของตัวดาเมจที่ทำเนี่ยมันจะเยอะมากๆนะครับผมส่วนตัวก็คือให้ชนะลิเซวาเลนไทน์นะเพราะลิเซวาเลนไทน์มันมีดีในเรื่องของการแทงเนาะแล้วก็ตีไล่ตามนะครับแต่ว่าแรงการ์ดนี่ค่อนข้างสำคัญนะครับใน PVP เนาะนะครับประมาณนี้เจฮะเจก็บายครับตัว SR ก็คือส่งไปบายให้หมดนะครับ SR เนาะต่อมานะอันนี้ก็คือเป็นของไม่มีองค์กรนะครับผมก็เทียบประมาณนี้เนาะสำหรับทีมไม่มีองค์กรนะครับต่อมาเราจะถึงคิวของอาโอกิรินะครับผมอาโอกิริครับตัวของอายาโตะมืดนะครับผมอายาโตะมืดนี่คือส่วนตัวเนาะให้อยู่ในระดับนิดเนิร์ฟแต่ว่าอยู่หลังๆแล้วนะครับผมจริงๆใช้คำว่านิดเนิร์ฟก็ไม่เหมาะเนาะมันควรใช้คำว่าขออนุญาตเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเป็นเทียร์ก็อตละกันนะครับมันจะได้ดูแบบบางตัวมันไม่ได้ดูสมควรเนิร์ฟแต่ว่ามันเก่งกว่าในระดับเมตานะครับก็ให้อยู่นี่เนาะขออนุญาตนะครับตัวระดับ SP เนาะผมเอาขึ้นมาให้หมดเลยมันมีอยู่3ตัวในตอนนี้นะครับก็คือ3ตัวนี้เนาะถ้าให้เรียงความเก่งนะครับตัวของโทกะเนี่ยมันเก่งที่สุดแล้วในบรรดา SP นะครับผมนี่ก็ประมาณนี้เนาะฮิเดะนี่คือเราจะให้อยู่หลังสุดเลยนะครับเพราะว่าคือความสามารถเนี่ยมันเก่งก็จริงแต่ว่ามันเป็นตัวซับนะครับเพราะฉะนั้นบางทีมมันไม่ได้จำเป็นต้องพึ่งตัวซับอย่างตัวของทีมของอันเทคูเนาะทุกทีมไม่ได้ต้องพึ่งตัวของฮิเดะนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยฮิเดะเนี่ยก็น่าจะหมดงานก่อนนะครับผมเนาะแต่ว่าตัวของอุตะเนี่ยตอนนี้อยู่ตรงนี้ได้เพราะว่ามันเป็นดาเมจเพียงหนึ่งเดียวของไม่มีองค์กรนะครับแล้วก็ความสามารถส่วนเฉพาะตัวมันค่อนข้างที่จะเด่นมากๆนะครับประมาณนี้เนาะทัทระเขียวนะครับเมตาครับโนโรมืดครับก็ยังเมตาอยู่นะครับผมเอโตแดงนะครับเอโตแดงก็คือเมตานะครับส่วนตัวเนาะให้ทัทระเนี่ยมาก่อนนะครับแล้วก็เอโตโนโรเนี่ยตอนนี้ผมมองว่ามันเล่นยากนะครับถ้าคนไม่ได้บิวโอกิมาแบบเพอร์เฟกต์เนาะก็คือของแบบเป๊ะๆเลยเนี่ยโนโรมันภาษีมันน้อยกว่าตัวอื่นนะครับในทีมไม่มีองค์กรนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกันกับนากิเนี่ยก็โนโรก็ยังดีกว่านะครับเพียงแต่ว่านากิมันยืนหลังได้เนาะแค่นั้นแหละนะครับมันก็เป็นการบวกลบก็ถือว่าแทนกันได้แต่ว่าตัวของเอโตเนี่ยค่อนข้างที่ทำให้ทีมอึดแล้วก็มีดาเมจนะครับอย่างที่เรารู้กันเนาะก็คือ CCG เนี่ยกำลังจะมานะครับผมมองว่าใครที่ไม่มีเอโตเนี่ยน่าจะโดนยำหนักกว่าทีมคนที่มีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับอาโอกิรินะประมาณนี้ทัทระก็จริงๆแล้วทัทระนี่คือให้ระดับอยู่ประมาณนี้เก่งกว่าอุตะนะครับเพราะยืนหลังได้แล้วก็มีการวิกที่ง่ายนะครับผมส่วนของเอโตเนี่ยก็ให้อยู่ในระดับเดียวกันกับนี่ประมาณนี้เนาะโนโรเก่งกว่าฮูกแสงนะครับตัวของฮูกแสงเนี่ยน่าจะอยู่ท้ายๆเลยเพราะว่ามันเป็นตัวแทนเนาะมันไม่ได้เป็นตัวหลักนะครับประมาณนี้นะครับนี่เพราะว่าตัวลงเล่นเนาะตัวลงเล่นจะเก่งกว่าตัวยืนหลังเป็นปกติอยู่แล้วนะครับผมเราให้ความสำคัญก่อนเนาะประมาณนี้นะครับอายาโตะเขียวก็เสียใจนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่ผมชอบตัวหนึ่งเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือได้แค่ใช้งานได้นะครับผมอายาโตะแสงก็ใช้งานได้นะครับจริงๆถ้าไม่มีเอโตะเนี่ยอายาโตะแสงมันจะอยู่ตรงนี้เนาะอยู่ที่ใช้งานได้นะครับผมแต่นี้ขอเป็นเคสพิเศษเนาะก็คือเห็นถึงความแตกต่างเลยในเรื่องของความใช้งานได้ก็คืออยากให้อยู่หน้านี่นะครับคือตัวมันเหมือนคล้ายๆตัวของนกฮูกจริงๆให้อยู่นี่ก็ได้นะมันเป็นเคสขออนุญาตเนาะมันเป็นเคสเดียวกับนกฮูกนะครับก็คือเป็นตัวที่ถ้าไม่มีตัวหลักก็เอามาเล่นได้นะครับแต่ว่าโตะเขียวตอนนี้คือมันตีไข่ไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับโตะแสงมันยังมีการยิงซ้ำเนาะประมาณนี้นะครับผมแต่คือก็ไม่ได้อยากติดเครดิตอายาโตะเขียวสักเท่าไหร่นะครับผมเนาะแนะนำว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับประมาณนี้โนโรไม่ใช่ขออภัยครับเจสันก็ยังใช้งานได้ตีบอสนะครับเจสันเขียวก็ตีบอสนะครับอายาโตะฟ้าจับมือนะครับหน้ากะตะขาบก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับยังใช้งานได้อยู่หน้ากากก็เป็นใช้งานได้นะครับจากต่อให้มีเซลล์มาใหม่นะครับผมมองว่า CP มันน้อยไปแล้วนะครับผม
ในเรื่องของความอึดอ่ะมันอึดกว่านากิก็จริงนะครับแต่ว่าอย่างที่เราเคยอธิบายไปเนาะคือเราจำเป็นที่จะต้องให้ RO เนี่ยมีการอัพแรงการ์ดในเทิร์นที่3นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่านากิมันภาษีดีกว่าหน้ากากนะครับต่อให้หน้ากากมี2เชลก็ตามเนาะประมาณนี้นะครับเอโตะเขียวใช้เป็นยังพอใช้ได้อยู่นะครับผมอายาโตะแดงก็บายบายครับตัวเก่าแล้วนะครับทาทาระ2ตัวนี้ผมมองว่ามีประโยชน์อยู่นะครับผมอายาโตะแดงนี่คือตัวมันเก่าเพราะว่ามันเป็นตัวดาเมจด้วยเนาะแล้วมันไม่มีอะไรดีเลยนอกจากการที่มันทำดาเมจนะครับแต่ว่าไอ้พวกนี้มันเป็นตัวที่มีกันตายแล้วก็ทาทาระฟ้ายังมีความอึดอยู่นะครับผมคือถ้าเอาไปลงไลซินเนาะมันก็ยังเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับแต่ว่าอายาโตะแดงนี่คือมันมีตำตัวที่มันแทนได้เยอะมากๆแล้วนะครับผมสำหรับอากิริเนาะนากิบายครับเจสันบายพวกนี้น่าจะบายหมดครับที่ตัวที่เหลือถึงนิโคครับนิโคคือใช้งานได้นะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับไปอยู่ข้างอุตตะเลยนะครับผมเพราะว่าเอาเป็นคู่หูลงบอสนะครับเนี่ยแก๊งลงบอสนะครับ3ตัวหน้านี้อันนี้บางทีนะครับ3ตัวหน้านี้คือคู่หูลงบอสเลยนะครับผมต่อไปพี่น้องบินไปให้หมดนะฮะแล้วก็แก๊งหน้ากากแล้วก็แก๊งกากากิกิกุกุอะไรสักอย่างนะครับไปต่อมาครับ RO เสร็จเรียบร้อยเนาะต่อมาถึงเวลาของอันเทคุนะครับแน่นอนครับคานิกิโดดกบครับเวลานี้ครับไม่มีใครหยุดเขาอยู่ครับอันดับ1ครับมันแรงเกินครับตัวมันเวอร์เกินครับอันดับ1ไปเลยนะครับผมฮินามินะครับเทพซัพพอร์ตครับเทพซัพพอร์ตครับผมให้มันภาษีมันดีกว่าอาริมาแล้วก็อายาโตะด้วยซ้ำนะครับตัวมันเนาะตัวมันคือทำมาดีมากนะครับฮินามิเนี่ยหลายคนก็หมิ่นน้องแต่การที่มีน้องมาเนี่ยอันเทแข็งมากนะครับแต่ก็อนาคตก็อาจจะไม่นานนะครับเพราะว่า CCG กำลังจะมาแล้วฮินามิก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนเนาะนะครับโทกะ1 ปีนะครับผมก็ไปอยู่ในระดับเดียวกันกับพวกนี้ฮะก็คือเก่งกว่าไอ้2 นอนี้แน่นอนนะครับผมคานิกิ1 ปีเนี่ยตอนนี้มันไม่มีที่ให้อันเทเนาะที่อาโอกิริก็ไม่มีนะครับส่วนตัวเนาะให้เป็นนี่แล้วกันนะครับให้เป็นตรงนี้แล้วกันอยู่ตรงนี้ไปก่อนครับผมมองว่ามันไม่สามารถที่จะขึ้นไปแถวนี้ได้นะครับผมคือความสามารถมันไม่ได้เด่นสู้กับตัวละครในแถวนี้ได้เลยนะครับผมเฟรมวิงเฟรมวิงให้อยู่ตรงนี้นะครับก็คือเก่งกว่าตัวยืนหลังนะฮะใช่เก่งกว่าตัวยืนหลังเนาะเก่งกว่าตัวยืนหลังครับเฟรมวิงบัฟมันยังดีอยู่นะครับบัฟมันยังดีอยู่โทกะปีใหม่นะครับให้ไปอยู่ข้างหลังเนาะก็คือแทนได้นะครับแต่ว่าความแข็งแกร่งนี่มันก็ไม่เท่าตัวที่อยู่ข้างหน้าแต่ว่าก็เก่งสุดในเวลาตัวที่แทนได้นะครับนิชิกิแดงนะครับเป็นตัวจับมือฮินามิครับยังเล่นได้อยู่นะครับแต่ว่าอยู่ตรงนี้เนาะประเภทเดียวกับหน้ากากนะครับก็คือยืนหลังได้ถ้าตัวขาดยืนหลังได้นะครับนิชิกิฟ้าเล่นไม่ได้ครับห้อยโตครับจับมือเนาะเดี๋ยวจะเรียงลำดับตัวจับมือในสายตาผมเนาะนี่อันนี้ที่เห็นนะครับตอนนี้เป็นอย่างนี้นกฮูกนะครับนกฮูกยังใช้งานได้อยู่นะครับส่วนตัวเนาะคือถ้าเทียบกันกับนิชิกินกฮูกมันเก่งกว่านิชิกิเยอะเลยนะครับประมาณนี้หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อโทกะก็อยู่นี่นะครับผมให้อยู่อันดับ3นะครับหลวงพ่อโทกะหลวงพ่อโทกะอันดับ3โทกะมัสรินะครับโทกะมัสริอยู่นี่ครับก็คือยังใช้งานได้อยู่นะครับยืนหลังยืนหน้าได้นะครับผมชูแสงมีเซลก็ยังเล่นได้อยู่นะครับยังเอาไปตีบอสตีอะไรได้อยู่เนาะเพราะว่าเป็นธาตุแสงเนาะใครไม่มีโทกะก็ใช้ชูตีได้นะครับคาเนกินี่บายครับฮินามิครับยังใช้งานได้อยู่นะครับยังใช้งานได้อยู่จริงๆฮินามินี่เอามาอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมมันเป็นท่าตีบอสแล้วต้องใช้ตัวละครอันเทในการตีเพราะฉะนั้นฮินามินี่ถือว่าได้เยอะนะครับแต่ว่าถึงจะว่าเดี๋ยวนี้ก็ใช้ฮินามิตัวนี้แล้วก็เถอะแต่ว่าฮินามิตัวนี้ก็ช่วยซัพพอร์ตในการตีบอสได้ค่อนข้างดีนะครับนกฮูกนี่บายครับโทกะเมดนะบายครับเก่าแล้วครับคานิกิบายครับที่เหลือก็คือน่าจะบายหมดนะครับ
น่าจะบายหมดนะจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้คืออยากให้แม่อยู่ที่ใช้งานได้เนาะแต่ว่ามันแก้บั๊กแล้วนะครับผมโหมดตีฐานวันอาทิตย์เนาะมันแก้บั๊กแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแม่มันไม่ได้เสกอมตะแล้วก็อยู่นี่ครับนี่ไปย้ายไปอยู่ด้วยกันให้หมดเลยนะฮะอันล่างก็จะเยอะๆหน่อยต้องบอกว่าตัวละครที่เรามีเนี่ยมันเยอะมากนะครับจนแบบข้างล่างนี้มันเยอะมากนะครับต่อมาตัวของอาร์มอนแสงนะครับอาร์มอนแสงนี่คือมันตกเมตาแล้วแหละนะครับมันบัฟได้นั่นแหละก็ให้อยู่แถวนี้แล้วกันนะครับผมเนาะอาริมะเขียวครับดาเมจหายครับหายหัวแบบอยู่ที่เพย์เบิร์นแล้วกันอาริมะฮาโลวีนยังเล่นได้อยู่นะครับเป็นเมตานะครับแต่ว่าก็ยืนหลังนะครับน้อยสุดไปนี่ตรงนี้นะครับจูโซยังเป็นเมตาอยู่นะเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีที่เขาเรียกอะไรนะมันยังจำเป็นที่จะต้องใช้จูโซอยู่แล้วจูโซมันมีเซลล์เนาะแต่ว่ามันมีเป็นตัวที่แบบเอามาเล่นแทนก็คือไปอยู่เกาะกลุ่มกับ4นอนี้นะครับเกาะกลุ่มอันนี้เดี๋ยวขอเพิ่มเทียร์แล้วกันเพิ่มเทียร์ได้ไหมก็ผิดเดี๋ยวนะอยากจะเพิ่มเทียร์ add low below โอเคช้อยนะครับก็คือทางเลือกเนาะเป็นตัวทางเลือกนะครับนี่ไอ้พวกนี้คือเป็นตัวทางเลือกก็คือเก่งกว่ายูทเอเบิลในระดับหนึ่งนะครับผมเป็นตัวทางเลือกนี่ประมาณนี้มาโดนะครับแน่นอนครับยังเมตาอยู่ครับแล้วก็เก่งกว่าอาริมาด้วยนะครับตอนนี้เพราะว่าอาริมามันเน้นแค่ดาเมจเนาะแต่มาโดนี่มันถ้ามีเซลล์ครบมันได้ทั้งดาเมจทั้งป้องกันนะครับผมพี่อาเบะนะครับพี่อาเบะอยู่ยูสเอเบิลนะครับตอนนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะครับลงล็อกทะลวงเนาะเจอกับผู้เล่นพลังสูงๆเนี่ยใช้อาเบะมันฮิวเลือดได้นะครับมะแสงเหรอส่วนตัวให้อยู่ตรงนี้นะก็คือมันเล่นไม่ได้แหละนะครับจูโซปามีดครับยังเล่นได้อยู่นะครับจูโซปามีดยังเล่นได้อยู่มะแดงยังเอาไปมีคนเอาไปตีบอสไหมเนาะบอสองค์กรสีแดงนะครับบอสองค์กรสีแดงตอนนี้มันตัวที่คนจะใช้ก็จะมีอาร์มอนเนาะแต่ว่าเอาเป็นอาริมะให้ยังอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับถ้าอยู่ตรงนี้นะก็คือยังใช้งานได้อยู่ไม่เอาแล้วกันเดี๋ยวให้อยู่คือถ้าให้อาริมะอยู่อาร์มอนมันก็ควรอยู่นึกออกไหมครับอาร์มอนแดงเนาะแต่ว่ามันไม่ใช่ยูสเอเบิลได้แล้วก็ตรงนี้แล้วกันนะครับผมคือมันมีแค่ตีบอสตำแหน่งเดียวเลยเพราะฉะนั้นก็ให้ปลายไปแล้วกันนะครับเจ๊ครับจับมือครับอยู่นี่ครับเจ๊แล้วก็เจ๊นี่คือเจ๊ยืนหลังได้นะเพราะฉะนั้นเจ๊มาอยู่นี่ครับแน่นอนครับตัวฟองนี้3ตัวนี้มันเป็นตัวจับมือยุคใหม่นะครับอันนี้คือมันเก่าละชิโนฮะไม่ใช่อิวาโอะกอดแดงนะครับก็ยังใช้งานได้นะครับผมถึงมันจะใช้งานไม่ได้ในตอนนี้แต่มันอึดเนาะให้ยังไงดีล่ะขออนุญาตให้นี่แล้วกันนะครับให้บายนะอาร์มอนนะครับอาร์มอนมีจับมือนะครับผมอาร์มอนอยู่นี่นะครับจับมือให้ดีจับมือเนี่ยให้อยู่หลังสุดเลยนะเพราะว่ามันต้องเล่นกับเงื่อนไขเลือดนะครับอาริมานี่ครับก็จากที่เคยรีวิวครับอยู่นี่ครับตัวของชิโนฮาระอยู่นี่ครับตัวของวาชูเนาะวาชูเนี่ยส่วนตัวแล้วเนี่ยให้อยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเอาไปตีบอสได้อยู่นะครับมันเป็นตัวบัฟเนาะเอาไปตีบอสได้ให้อยู่ตรงนี้นะครับแต่อยู่นี่หลังสุดเลยนะครับเดี๋ยวนะอายาโตะนี่เราให้เป็นช้อยดีไหมให้เป็นช้อยแล้วกันเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราบอกว่าให้มันให้สูสีกันนะครับคานิกิก็ให้เป็นช้อยดีไหมคิดยากจังอยู่นี่ไปแล้วกันคานิกิอยู่นี่ไปนะครับต่อมาจูโซหมดแล้วเนาะจริงก็หมดแล้วล่ะนะครับจูโซเขียวก็บายนะครับ
ที่เหลือก็บายครับ CTG เดี๋ยวเราจะมานั่งเกากันอีกรอบเนาะนะครับคลิปอาจจะนานนิดนึงเนาะเพราะว่าตัวละครมันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ผมไม่อยากทำแบบผ่านๆทรงๆนะครับไหนๆก็ทำเทียร์แล้วเนาะก็อยากจะให้มันแบบแม่นที่สุดละกันใช้คำนี้เนาะแม่นที่สุดเท่าที่มันจะแม่นได้นะครับมาเทียร์ก็อตนะครับความเก่งรายบุคคลเนาะส่วนตัวก็ยังให้อุตะดีกว่าโทกะนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยจริงๆเนาะถูกต้องครับจริงๆฮิเดะดีกว่าอาริมะในสายตาผมนะอาริมะมันมีดีแค่ดาเมจล้วนๆเลยครับแล้วก็มันตีหมู่นะครับผมแต่อายาโตะมันยังมีไล่ตียังมีลบบัฟช่วยเพื่อนนะครับเนาะให้ฮิเดะอยู่ตรงนี้นะครับส่วนเมตานะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยทาทาระให้อยู่นี่เลยนะครับผมทาทาระเก่งตัวมันเป็นยุคใหม่เนาะมันเก่งกว่าตัวซับพวกนี้นะครับผมไอโตะโนโรโนโรเก่งกว่าเฟรมวิงไหมไม่ครับเฟรมวิงน่าจะเก่งกว่าเฟรมวิงมันยังเพิ่มความอึดมียั่วยุแล้วก็ดาเมจนะครับโนโรมันต้องยื้อถึงเทิร์น3ก็คือถ้าเป็นเมตาที่เป็นตัวดาเมจเนี่ยโนโรนี่คือจะหลุดลงมาช้อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันยังอยู่ในนี้อยู่ส่วนข้างหลังก็คือตัวจับมือนะครับแท็กอันเทจับมือดีที่สุดถูกต้องนะครับแล้วก็เรามาเป็นไม่ใช่ตัวจับมือนะตัวยืนหลังนะครับอุตะยืนหลังแล้วก็นากินะครับแล้วก็ไอ้2ตัวนี้ก็คือมาโดดีกว่าอาริมะนะครับช้อยนะครับช้อยก็คือตัวทางเลือกก็คือถ้าตัวเมตาขาดนะเอาช้อยไปเล่นนะครับเอาช้อยไปเล่นเก่งที่สุดในช้อยนะเพราะก็แน่นอนครับโทกะปีใหม่นะครับแล้วก็ลองลงมาเนี่ยส่วนตัวให้เป็นจูโซนะครับจูโซมีเซลมันค่อนข้างที่จะทำให้ตัวของอาริมะนี่มันอัพแรงการ์ดได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นให้อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็นกคู่ไหมให้อายาโตะแสงเหรออายาโตะแสงยังเอามาตีกระต่ายได้ยังมาทำอะไรได้นะครับผมให้ตรงนี้แต่ว่านกคู่นี่ดีกว่าอายาโตะเขียวนะครับอายาโตะเขียวมันเป็นสายระเบิดแล้วเนาะสายระเบิดตอนนี้นี่คือดาเมจมันทำได้น้อยมากจะสังเกตว่าข้างบนเนี่ยมีแต่ DPS นะครับไม่มีตัวไหนเป็นสายระเบิดเลยมีแค่อายาโตะเขียวที่โผล่ขึ้นมาคนเดียวนะครับผมที่เหลืออยู่นี่หมดเลยข้างล่างประมาณนี้ที่เหลือก็คือยูเซเบิลเราไม่ได้เรียงเอาลำดับเนาะนะครับก็คือ6ตัวแรกเนาะ6ตัวแรกนี่คือส่วนใหญ่เอาไว้เป็นซัพพอร์ตในการตีบอสนะครับ6ตัวแรกนอกนั้นนี่คือก็ยังเล่นงานยังใช้งานได้อยู่นะครับถ้ายังมีก็ยังมาเล่นได้อยู่หรือว่าบางคอนเทนต์นะครับบางคอนเทนต์เจาะจงเนาะอย่างตัวของอาเบะเนี่ยก็คือล็อกทะลวงนะครับล็อกทะลวงคืออาเบะนี่คือเก่งมากนะครับแต่ว่ามันก็ได้แค่หมวดเดียวเนาะแต่ว่ามันก็ยังคงใช้งานได้อยู่ก็เลยอยู่ตรงนี้เนาะส่วนหน้ากากนะครับหน้ากากเนี่ยเราให้อยู่ตรงนี้เพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ CP น้อยแล้วนะครับแล้วก็ RO มีตัวยืนหลังถึง2ตัวด้วยกันนะครับก็คือทาทาระเขียวนะแล้วก็นากิฟ้านะครับเพราะฉะนั้นมันคือตัวเลือกแรกๆที่จะเอาไปเล่นเนาะหน้ากากนี่คือแบบแทบจะโดนลืมเลยนะครับถ้าไม่ได้แบบว่าอยากจะทำทีมมีมเน้นความอึดอะไรอย่างเงี้ยคือต่อให้เน้นความอึดผมก็มองว่าหน้ากากมันก็ไม่ได้ภาษีดีขนาดนั้นนะครับก็ให้อยู่ยูเดเบิลไปเพราะยูเดเบิลเราไม่ได้เรียงอันดับยกเว้น6ตัวแรกนะ6ตัวแรกก็คือใช้ตีบอสนะครับใช้บัฟตีบอสนอกนั้นก็คือแบบเอาไปตีบอสได้บ้างเนาะเอาไปเล่นยามขาดบ้างนะครับประมาณนี้ประมาณนี้เนาะส่วนตัวจับมือนะครับก็ตอนนี้ก็ยังคงให้นิชิกิเป็นที่1อยู่นะครับผมอันดับ2ก็คือห้อยโตะนะครับอันดับ3ก็คือเจนี่ได้เพราะว่ามันความสามารถมันแสดงจากข้างหลังข้างล่างได้หลังจับมือได้เนาะเจนี่เอาที่3ไปนะครับส่วนที่4เนี่ยผมให้2ตัวนี้มันเสมอกันนะก็คือเน้นในเรื่องของการฮิลนะครับตัวของจูโซก็จะฮิลทันทีตัวของโทกะหลวงพ่อก็จะมีแคปเลือดนะครับแล้วก็ฮิลเมื่อโดนตีครบตามจำนวนนะครับส่วนอันดับ5ก็คือตัวของ MM ครับแล้วก็อันนี้เป็น6-7เนี่ยก็คือเอาส่วนใหญ่เอาไว้ตีบอสนะครับ2ตัวนี้เอาไว้ตีบอสเพราะว่ามันไม่รู้จะเอาไปเล่นอันไหนครับจริงๆอายาโตะเนี่ยเอามาเล่นข้างหน้าได้นะครับ
แต่ว่าผมมองว่าอยู่ตรงนี้ไปแหละเราเน้นอึดดีกว่านะครับในเมตานี้เนาะก็เลยให้ตัวของหลวงพ่อมาอยู่ตรงนี้คือถ้าเราเป็นเมตาที่เน้นบุกนะครับอายาโกะก็จะแทนตัวหลวงพ่อได้นะครับส่วนอาร์มอนนี่คือต้องมันเล่นตามเลือดเพราะฉะนั้นยังไงก็อยู่หลังสุดครับผมให้อยู่หลังสุดเลยอาร์มอนนะครับมาไว้ตีบอสนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับเทียริสนะก็ไม่รู้ว่าจะชอบหรือถูกใจกันไหมนะครับผมก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็เอาไปแค่เป็นอ้างอิงแล้วกันเนาะนะว่าจัดประมาณนี้นะครับเหตุผลประมาณไหนผมก็ได้อธิบายไปหมดแล้วนะว่าตัวไหนมันทำไมมันอยู่หน้านะครับอันดับที่เรียงจริงๆจะมีแค่ก็อดนะครับเมตาเนาะแล้วก็ชอยนะครับที่เรียงอันดับแล้วก็เอกนะนอกนั้นก็คือเป็นการที่ดูว่าอยู่ในกลุ่มไหนเฉยๆนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับการจัดเทียร์ลิสต์นะครับก็เดี๋ยวคลิปยาวมากกว่านี้เนาะไปเจอกันคลิปหน้าครับผมก็คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของโตเกียวกูลที่ภาค1กับภาค2แล้วนะครับผมคลิปหน้าก็จะเป็นตัวของซีซั่นใหม่แล้วนะครับก็ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขออนุญาตอัดเพิ่มเติมอีกนิดนะครับเมื่อกี้ไปนั่งคุยไม่ใช่นั่งคุยคำว่านั่งนึกนะครับหลังจากที่อัดคลิปใหญ่เสร็จแล้วเนาะอันนี้คือขออนุญาตเป็นคลิปย่อยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอาริมะเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่เก่งพอที่จะอยู่ตรงก๊อตทุกคนคิดเหมือนกันไหมแต่ว่าก็ให้อยู่ระดับเมตาก็คือหัวแถวเนาะประมาณนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมีเรื่องของมีดีแค่ดาเมจนะครับแต่ว่าดาเมจก็คือมันก็แรงนะให้อยู่ตรงนี้ไปส่วนฮินามิกับฮิเดะเนี่ยผมให้ฮิเดะนำฮินามิแล้วกันเนาะพอมานั่งนึกดูนะครับผมก็คือฮินามิยังไงสุดท้ายมันก็มีข้อจำกัดแค่ในเรื่องของเล่นกับอันเทคุนะครับประมาณนี้เนาะฮิเดะมันยังเล่นได้กับหลายทีมนะครับส่วนอายาโตะก็คืออยู่หลังแล้วนะครับจริงๆอายาโตะเป็นตัวดาเมจให้ภาษีเขาหน่อยนะครับผมเขาเป็นตัวดาเมจเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะอันนี้เป็นแก้เนาะเป็นคลิปอัดแก้เล็กๆนะครับก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับผมพอตัดไปแล้วเรามานั่งดูก็รู้สึกตังหิดใจนะครับผมบางทีแบบตอนที่เราอัดเรานึกไม่ถึงว่าเราจะจัดให้มันอยู่ตรงไหนนะครับแต่อันนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยโทกะก็อยากจะย้ายไปอยู่เมตานะครับแต่ว่าให้อยู่เป็นช้อยแหละเนาะเพราะว่าช้อยนี่ไม่ได้แปลว่าสู้เมตาไม่ได้นะครับช้อยก็คือเป็นทางเลือกเนาะถ้าตัวข้างบนมันขาดก็เอาตัวล่างไปเล่นได้นะครับประมาณนี้นะช้อยมันไม่ใช่ว่าอยู่ต่ำกว่าเมตาแล้วจะสู้เมตาไม่ได้นะครับประมาณนี้นะครับไปลากันจริงๆแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ